เข้าสู่ช่อง Runnerpedia ค่ะช่วง First Marathon ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเป็นวีคที่2แล้วนะคะที่เรามาเจอกันนะคะวีคที่2เนี่ยอ้อมจะมาแชร์ตารางซ้อมของวีคที่2นะคะแล้วก็อ้อมจะมาพูดถึงการซ้อมของวีคที่1ที่ผ่านมานะคะอ้อมขออนุญาตพูดถึงการซ้อมของวีคที่1ที่ผ่านมาก่อนเนาะวันแรกเนี่ยที่เราซ้อมกันนะคะจะเป็น 10K เพจ530นะคะก็อ้อมก็วิ่งโปรแกรมนี้ผ่านไปได้ด้วยนี้นะคะจบไปที่ 10K เพจ525นะคะซึ่งรองเท้าที่อ้อมเลือกนะคะก็เป็นรองเท้าคู่นี้นะคะคู่นี้ก็เป็นรองเท้าอัลต้านะคะรุ่นนี้เนาะก็ที่ชอบใช้คู่นี้นะคะถ้าอ้อมซ้อมเนี่ยความเร็วที่ไม่ต่ำกว่า 5.2 นะคะอ้อมจะชอบหยิบคู่นี้มาซ้อมนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยไม่มีโฟมนะคะข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยตรงเนี้ยหน้าเท้าจะกว้างนะคะก็คือใส่สบายนะคะอ้อมก็เลยชอบหยิบคู่นี้ไปใส่นะคะก็จะใช้แรงขานิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราสองเพจที่ไม่ใช่เร็วมากนะคะก็ยังสามารถใช้แรงเท้าได้อยู่แรงขาได้อยู่นะคะก็จะเป็นคู่นี้นะค่ะสำหรับวันที่2นะคะของวีคที่1นะก็เป็นตารางซ้อมอินเทอร์วัลนะคะ200 400 600เนาะสำหรับตารางอินเทอร์วัลนะคะก็จะเป็น250 วินาทีนะคะ400 100 วินาทีแล้วก็600 2 นาที 15 วินาทีนะคะคู่ที่อ้อมใส่ซ้อมนะคะก็จะเป็นตัว Next% 2นะคะจะเป็นรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้อ้อมจะใส่ซ้อมเนี่ยทั้งส่วนของinterval แล้วก็ tempo นะคะแล้วก็อะไรที่ต้องแบบความเร็วเท่ากับเพจที่เราจะวิ่งนะคะก็คืออ้อมจะใช้คู่นี้เนาะเป็นคู่ที่อ้อมจะเอาไปมาราธอนด้วยนะคะค่ะสำหรับโปรแกรมที่ผ่านมานะคะการซ้อม200 เมตร 400 เมตร 2 เซตเนี่ยไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะแต่ว่าสำหรับ600 เมตรนะคะอ้อมยังเก็บความเร็วไม่ได้นะคะความเร็วเซตแรกเนี่ยอ้อมวิ่งอยู่ที่2 นาที 25 วินาทีนะคะแล้วก็ความเร็วเซตที่2เนี่ยอ้อมวิ่งอยู่ที่2 นาที 24 วินาทีค่ะแต่ก็ผลโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะคะค่ะสำหรับวันที่3ของเรานะคะเราก็วิ่งเป็นลองรันนะคะ15 กิโลค่ะเพจก็คือ550นะคะสำหรับลองรัน15 กิโลนะคะก็อ้อมหยิบคู่นี้ไปใช้นะคะเป็นของ Nike นะคะ Strict Fly นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือมีความเบานุ่มเนาะอ้อมก็เลยชอบหยิบคู่นี้ไปใช้บ่อยๆนะคะสำหรับคู่นี้เนาะก็จะวิ่งได้ตั้งแต่เพจแบบต่ำกว่า4จนถึงแบบ 5.3 หรือว่า6เนี่ยก็ยังสบายอยู่นะคะแต่ในส่วนของการซ้อมลองรันคืออ้อมไม่ค่อยแนะนำนะคะเพราะว่าไม่ค่อยสบายเท้าเนาะแต่ว่าวันนั้นลืมไปว่าไปซ้อมลองรันคิดแค่ว่าวิ่งเพจแบบสบายๆ55อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาคู่นี้ไปซ้อมนะคะซึ่งวันนั้นเนี่ยอ้อมซ้อมที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะก็คือตัวรูทวิ่งเนี่ยจะเป็นพื้นซีเมนต์นะคะก็จะวิ่งยากนิดนึงแต่ว่าอ้อมรู้สึกว่าก็เก็บได้โอเคค่ะวันนั้นก็เก็บมาที่เพจ546นะคะก็จบโปรแกรมมาได้ด้วยดีค่ะสำหรับวีค1ของวันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตารางซ้อม3K คูณ450 3 เซตนะคะอ้อมวิ่งไปเมื่อวานนี้เองนะคะก็เก็บตารางวิ่งตามตารางได้แบบเป๊ะๆเลยนะคะผลรวมก็คือเป็นเพจ450พอดีค่ะสำหรับวัน recovery ไม่ใช่วัน recovery วันพักนะคะ3 วันเนี่ยอ้อมทำอะไรบ้างนะคะอันนี้อ้อมอยากแชร์ให้เพื่อนด้วยเนาะโดยปกติเนี่ยโค้ชจะไม่ได้บอกว่าให้เวทให้ recovery หรือว่าให้พักนะคะแต่ว่า3 วันเนี้ยส่วนใหญ่โค้ชจะให้อิสระในการเลือกทำเองนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะ3 วันอ้อมที่ผ่านมานะคะก็คือมีวัน recovery 1 วันมีวันพัก1 วันแล้วก็มีวันไปงานวิ่งอีก1 วันนะคะซึ่งวัน recovery เนาะอ้อมก็ไปวิ่งช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะก็ recovery ครั้งละ40 นาทีค่ะแล้วก็พัก1 วันนะคะแล้วก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอ้อมก็ได้ลงงานวิ่งนะคะไปวิ่งที่งาน12 สิงหาฮาล์ฟมาราธอนนะคะระยะ10 กิโลเมตรค่ะซึ่งก็จบมาที่เพจ442นะคะอ้างอิงจากนาฬิกาการมินเนาะมันมีช่วงท้ายที่อ้อมลืมกดนะคะก็จะอยู่ประมาณเพจนี้นะคะ
ค่ะสำหรับการวิ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าวิกที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็การไปลงงานวิ่งก็ไม่ได้มีผลต่อการซ้อมนะคะเพราะหลังจากที่อ้อมลงงานวิ่งแล้วเมื่อวานก็มาซ้อมตารางของ Interval 3K ต่อนะคะก็ยังสามารถเก็บตามโปรแกรมได้นะคะเพราะว่าหลักๆเนี่ยก็คือเวลาวิ่งเขาเรียกว่าอะไรส่งกันบ้านผลนะคะเราก็จะพยายามเก็บให้ได้ตามตารางก่อนนะคะส่วนถ้ามีแรงหรือไม่มีแรงเนี่ยในการวิ่งเราจะมีการเพิ่มหรือว่าลดเพสตามร่างกายของเราที่เราพร้อมนะคะก็จะทำประมาณนี้นะคะค่ะแล้วก็อีกทริคนึงนะคะที่อ้อมอยากจะบอกเพื่อนๆเนาะสำหรับการซ้อมวิ่งของอ้อมนะคะก็กิโลแรกเนี่ยจะต้องช้ากว่ากิโลสุดท้ายเสมอนะคะเพราะว่ามันมีบางวันที่อ้อมวิ่งเร็วแบบเร็วแล้วก็พอแรงหมดก็กิโลสุดท้ายก็คือมันช้าอะไรเงี้ยก็จะโดนคอมเพลนนะคะนิดหน่อยนะคะก็โค้ชอยากให้วิ่งกิโลแรกช้ากว่ากิโลสุดท้ายนะคะให้เริ่มวิ่งแบบแล้วก็ให้อยากให้วิ่งแบบสเตเบิลนะคะไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบเกินไปนะคะค่อยๆวิ่งได้ตามตารางคือดีที่สุดแล้วค่ะไม่ต้องวิ่งเร็วกว่าหรือว่าช้ากว่านะคะการซ้อมของอ้อมในวีคที่1เนี่ยก็มีประมาณนี้นะคะค่ะเดี๋ยวอ้อมขออนุญาตแชร์การซ้อมของวีคที่2กันเลยนะคะค่ะสำหรับตารางซ้อมของวีคที่2นะคะก็มี4วันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันแรกนะคะจะเป็นการวิ่ง 8K เพจ520นะคะแล้วก็วันที่2เนี่ยจะเป็นการซ้อม Interval นะคะเป็น Interval 400 เมตรนะคะ10 เซตด้วยกันนะคะคุมเวลา1 นาที 45 วินาทีนะคะแล้วก็วันที่3เนี่ยจะเป็นการวิ่ง Interval 5K นะคะ5K คูณ 450 นะคะจำนวน2 เซตด้วยกันค่ะแล้วก็วันสุดท้ายค่ะจะเป็นการวิ่งลองรันนะคะ15 กิโลเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าขยับเพจมาอยู่ที่ 510 ค่ะสำหรับการซ้อมของวีคที่2ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับการซ้อมมาราธอนนะคะในแต่ละวีคก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอ้อมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้เนาะค่ะสำหรับ EP นี้นะคะอ้อมก็ขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับเฟิร์สมาราธอนค่ะ EP นี้บ๊ายบายค่ะเจอกัน